ข่งสิ เอาโค้งเข็นระวัง ถ่า เข็ ย น เนาะอย่าอาบเนาะ เข็นให้ดีเข็นให้ดี มันลื่นอ่ะเดี๋ยวตัวเองอัดจะอัดทิ้งเขาอย่าอาบ ค่อยๆเข็นค่อยๆเข็นโกนกินอะไรอ่ะ รู้ ระวังชนกระจก มันจบมันลื่นไง ก็ค่อยๆเข็นไง จับหน่อยดิ ค่อยๆเข็น ไม่รู้ว่าจะช่วยจับแบบนี้ดีชนเลยเพื่อหานมก่อน โอเค กินเป็นเปล่า ไม่เป็น ฮะ ไม่เป็น ไม่กินจะกินข้าวไข่เจียวเหมือนเดิมไม่เอาไข่ บงหันมาก่อนหันน้ำมาก่อน วันนี้กินไข่เจียว หันน้ำมา สิไข่นะ ให้ระวัง